าศดีมากเลยเนาะเทคนิคการชงแตกต่างก็อาจจะทำให้รสชาติต่างกันเขาให้พาเฟ่เป็น Happy Birthday อร่อยจริงอร่อยมากอันนี้อร่อยถ้าพูดถึงเกียวโตหลายคนก็คงจะนึกถึงชาเขียวโดยเฉพาะพวกอูจิมัทฉะใช่ปะใครเป็นสายมัทฉะเลฟเวอร์ก็คงจะแฮปปี้มากๆเวลามาเกียวโตแต่พวกเราสารภาพตรงๆเลยนะคือไม่ใช่คอชาเขียวเลยคอกาแฟ 100% พอเราจะมีทริปมาเกียวโตก็เลยไปเสิร์ชว่าถ้าอยากจะได้ประสบการณ์อารมณ์ประมาณโอมากาเสะแต่เป็นชิมชามันมีไหมนะและเสิร์ชไปเจอร้านที่ขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆที่ถูกใจจริตชีวิตติดแกรมอย่างเราคือร้านเกียวอามาเฮร์มาเริ่มกันด้วยภาพรวมของร้านจะเป็นบ้านเก่าเกียวโตที่อายุกว่า100 ปีและเอามารีโนเวทบรรยากาศมันไม่ได้ถึงกับลักชูจ๋าแต่ก็ไม่ใช่แบบคาเฟ่ทั่วไปที่จะมาแค่แบบแวะดื่มชาแป๊บเดียวแล้วก็กลับฟีลลิ่งมันจะอยู่ตรงกลางแบบดูเป็น Special Experience อะไรสักอย่างมี Immersive Experience กับการกินชาชงชาแล้วแบบค่อยๆแบบใช้เวลาไปกับมันแล้วคือดูบรรยากาศรอบๆร้านเพราะว่าโต๊ะมันเป็นดำสนิทเลยมีตกแต่งด้วยแบบคือเป็นน้ำหยดมากระทบกับแบบใบเมเปิลพูดถึงตัวชื่ออย่างอามาแฮร์ถ้าแปลตรงตัวในความหมายของญี่ปุ่นอะจะเป็นฟีลแบบฟ้าหลังฝนความรู้สึกแบบโปร่งโล่งสงบซึ่งมันตรงกับบรรยากาศของร้านมากๆเพราะว่าตั้งแต่เข้าไปถึงอะก็คือให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านเหมือนส่วนหลังบ้านแบบสงบเงียบเขาอะก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่ร้านขายชาหรือขายอุปกรณ์ชานะแต่เขาตั้งใจให้ร้านเนี้ยเป็นพื้นที่ที่รวมชากับงานหัตถศิลป์ของญี่ปุ่นเข้าด้วยกันหน้าร้านก็จะมีพวกถ้วยชามแก้วงานคราฟต์อะไรต่างๆที่แบบแอบจะราคาสูงนิดนึงแต่ก็คือสวยมากต้องจองไว้ก่อนเลยนะทุกคนอันนี้เรารู้สึกว่าไม่น่าจะ walk in ได้ก็คือสามารถเช็ค schedule ที่เขาว่างใน calendar ได้เลยในเว็บไซต์พอที่นั่งในห้องเขาจะเปิดเป็นรอบๆเราจะนั่งรวมกันเป็นโต๊ะกลมคิดว่า maximum น่าจะรับไหวสักประมาณ 8-10 คนต่อรอบซึ่งคอร์สที่เราเลือกคือคอร์สชื่อคานุราคา 7,700 เยนรวมทั้งหมดก็คือจะได้ออกมาประมาณ9อย่างจะเป็นชากับขนมจุบจิบเราออกแบบมาแล้วแหละว่าแบบให้กินสลับกันกินคู่กันแบบนี้แล้วคือสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องชาอะไรใดๆก็คือแบบ thanks God มากว่าแบบงานที่นี่คือเขาพูดภาษาอังกฤษได้แบบดีเลยเขาก็จะแบบมาถึงก็คือมาอธิบายเอาเมนูมาให้โอเคไปเริ่มกินจริงๆแล้วนะรูปแบบเลยก็คือเขาจะเอาแบบใบชามาให้เราเลือกแบบเยอะๆเลยใช่ปะคือมีประมาณแบบ10 กว่าชนิด Which one you recommend? Number one. ซึ่งเขาจะบอกว่าให้เราเลือกชาแค่1แบบแต่เดี๋ยวเขาจะเอาชาเนี้ยไปทำออกมาเป็น3กรรมวิธีแบบให้เราชิม3รูปแบบอันนี้ตอนแรกคือแปลกใจเหมือนกันนะว่านึกว่าแบบ9 ขอดคือเราจะได้กินหลายชาแต่กลายเป็นว่าเป็นแบบเดียวแต่ว่าเอาไปทำได้หลายรูปแบบเพื่อให้รสชาติมันแตกต่างกันเทคนิคการชงแตกต่างก็อาจจะทำให้รสชาติต่างกันระหว่างรอชาที่ชงเนี่ยเขาก็จะเอาที่เป็นแบบเซนชะลิมิเต็ดตัวเนี้ยมันเป็นแบบออเดิร์ฟทุกคนคือแก้วเล็กแบบมันคือก้นแก้วแบบน้อยมากๆประมาณแบบ2 มิลมีกลิ่นแบบแก้วที่1จริงๆก็จะแบบออกมาเป็นเหมือนชาเขียวที่ถูกต้องที่ถูกใจทุกคนจริงๆตามสไตล์แบบที่เหมือนเราใช้วิปแบบตีให้มันเป็นขึ้นฟองเนาะคือรสชาติก็จะแบบฟีลแบบละมุนดื่มง่ายแต่ก็คือมีความแตกต่างระหว่างสิ่งที่มิวสั่งกับสิ่งที่แม็กสั่งอยู่แล้วชิมแบบก็คือผัดกันชิมเนาะเพราะว่าสั่งคนละชาอะไรเงี้ยคือเราพอเห็นว่าแบบมันมีเมนูแนวแบบสาเกโอมากาเสะอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปะเราก็เลยรู้สึกแบบอดใจไม่ไหวต้องสั่งสาเกมาลองชิมหน่อยสิคืออยู่ญี่ปุ่นใช่สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือเรา2 คนเป็นคอสาเกมากก็เลยสั่งสาเกมากินไปกับชาเขียวไปเลยจ้าแล้วคือชาก็คือต้องกินคู่กับขนมใช่ปะอย่างขนมจานแรกเขาเอามาเป็นกล่องทั้งหมดเลยเลือกได้2 อย่างคนละ2 อันก็เลือกให้แบบแตกต่างกันบ้างแล้วก็เอามาแบ่งกันกินช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยนะนอกจากตัวขนมหวานเขาก็มาคั่นด้วยแบบชาแก้วที่2ก่อนจะเสิร์ฟตัวพาเฟ่ที่เป็นไอศกรีมก็คือมาถึงคืออร่อยมาก
แบบไอศครีมคืออร่อยมากๆชอบมากมันรู้สึกสดชื่นเขาให้พาเฟ่เป็น Happy Birthday เป็นไอศครีมสตรอเบอรี่แล้วเขาก็ออนท็อปด้วยแบบครีมแล้วก็โปะด้วยสตรอเบอรี่สด มีไอ้แบบอะไร อร่อยจริง อร่อยมาก อันนี้อร่อย ๆแล้วพอชาถ้วยสุดท้ายอ่ะก็จะคือมันจะเริ่มใสแล้วมันไม่ได้เอามาทำกรรมวิธีเดียวกับแบบแรกก็จะกินเป็นเหมือนชาเขียวเลยแหละรู้สึกแบบคาเฟอีนขึ้นตาปรี๊ดแบบตื่นแบบสุดๆไปเลยแบบความจริงคือเหมือนยื้อกันระหว่าง2พาร์ทข้างหนึ่งคือกินสาเกก็จะมีความง่วงส่วนอีกข้างหนึ่งก็คือซัดไปเลยชาเขียวแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนนะว่าสาเกคือไม่ได้อินคลูดในราคาเซ็ต 7,700 นะเราต้องสั่งเพิ่มจะโดนไปเท่าไหร่สรุป10,000 เยนและปิดจบท้ายทุกคนเขาก็จะมาเสิร์ฟขนมหวาน3อันกับพวกแบบผลไม้แห้งนิดๆหน่อยๆซึ่งอันเนี้ยเราว่ากลางๆจะมีอันตรงกลางที่มันเป็นเค้กเก่าลัดมั้งแล้วก็ไอตัวอันริมซ้ายอ่ะจะเป็นช็อกโกแลตดาร์กแล้วส่วนที่เป็นผลไม้แห้งมันจะเหมือนเป็นแบบอันนึงเหมือนเป็นผักกับอีกอันนึงเป็นเหมือนพิคโคแบบคล้ายๆกับอะไรสักอย่างดองเอามากินแบบกับแกล้มกับชาได้ค่อนข้างแบบลงตัวเลยแหละ อันที่ชอบที่สุดคือ อันแรกกินชาจิ๋วๆแค่นั้นเลย แอปเปอร์ไทเซอร์นะ อันนั้นน่ะคืออร่อยที่สุดและประทับใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยกินอะไรรสชาติแบบนี้มาก่อน อย่างก็คือไอศกรีมที่รู้สึกว่าทำได้ดีลงตัวแล้วก็รสชาติคือสดชื่นมาก คือหัวละประมาณ 1,500 ใช่ปะกับ9ขอที่ได้กิน มันก็แบบกลางๆเนาะราคาไม่ได้ถึงกับแพงเวอร์จ่ายไม่ไหวแต่ก็ไม่ถึงกับถูก โดยเฉพาะการที่เราได้ชาแค่แบบเดียว อันเนี้ยหมิวติดตรงนี้นิดนึงหมิวมาดูแล้วอะสิ่งที่หมิวบอกว่าหมิวชอบที่สุดของคอร์สคานุมันเป็น2อย่างที่ไม่ได้มีในคอร์สเริ่มต้นอย่างคอร์สฮาคูรินที่ราคา 5,500 เยนเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครอยากไปลองเนาะก็ยังไงแนะนำเป็นคอร์สกลางอันที่เป็นคานุ 7,700 เยนดีกว่าเป็นว่าคนที่ได้มีโอกาสถ้าได้มาเกียวโตแล้วอยากจะหา experience แบบได้ทดลองเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆสำหรับคนที่แบบไม่ได้เป็นคอชาเขียวตัวจริงเวอร์แต่อยากลองเปิดใจหรือว่าอันเนี้ยถือว่าเป็น experience ที่น่าทดลองเลยถ้าใครที่แบบมีเวลาไม่เยอะมากันหลายคนเป็นกวนเป็นแก๊งอันเนี้ยและติดหวานเวอร์ไม่น่าชอบเพราะว่าอันเนี้ยคือมันไม่ได้สายเป็นคาเฟ่แบบแพนเค้กเฟรนช์โทสอะไรที่แบบใหญ่โตหรืออีเวนคนที่เป็นคอแบบชาจริงๆอ่ะก็น่าจะอยากรู้สึกว่าอยากได้ลองอะไรแบบหลากหลายมากกว่า1รูปแบบชาหรือเปล่าอันนี้หนูก็รู้สึกว่าอาจจะมีร้านโอมากาเสะที่ได้ลองหลายชนิดได้มากกว่านี้แต่ถ้าใครเป็นแบบสายดื่มอะไรเงี้ยคือมีความชอบในสายเกอะไรเงี้ยหมิวรู้สึกว่าถ้าหมิวได้กลับมาอีกครั้งก็อาจจะไปลองเปิดประสบการณ์กินแบบสายเกของเขาดูนะคลิปนี้ชีวิตติดแกมไปแล้วค่ะเกียวอามาฮาเระหรือเกียวอามาแฮไม่รู้อ่านว่าอะไรและยังมีอีกหลายคลิปเลยที่หมิวพูดถึงรูทหรือว่าโรงแรมเฉพาะเจาะจงของที่เที่ยวที่ไปที่โอซาก้าเกียวโตไงลองไล่กลับไปดูคลิปอื่นๆได้เลยนะบายบาย